สถาวุฒิครับระบบเป็นสระครับเป็นสระส่วนนักศิษย์รับบทเป็นเปิงครับเดี๋ยวเล็กผมขอเดี๋ยวเล็กเริ่มนะครับแล้วในแห่งหนึ่งมีนักเรียนอยู่ภาคหน้าหลายตาเป็นเรื่องที่รับความนิยมของเด็กหลายคนที่จะมาเข้าเรียนที่นี่แต่ก็มีนักเรียนกลุ่มหนึ่งที่พอได้เข้ามาเรียนที่นี่กับทำตัวหลายๆดื่มสุราและเสพยาดีจริงมันก็บอกไม่ดีจริงมันไม่ถึงขนาดนี้อ่ะหาปาร์ตี้ว่าไปมันก็มีตังค์วงกินเหล้าไม่เมาไม่เลิกว่าไปเดี๋ยวก็มากันแล้วยกแก้วแล้วเรื่องรักเลยเฮ้ยตัวเองครับไปไหนกันวะผมจะไปเรียนครับพี่ใช่กินเหล้าก่อนจะเครียดการเรียนเลยเอาเลยครับพี่ของเขาดีนี่ผมเหล้าผมเคยกินแล้วครับนิดนึงผมคิดว่ามันไม่อร่อยเลยนิดนึงผมคิดว่ากินขนมกินนมดีกว่าครับเดี๋ยวโง่มากนะใช่ผมว่าพวกพี่น่าจะไปเข้าเรียนนะเดี๋ยวพวกพี่ไม่มีวินัยในการเรียนเลยแล้วจะกลัวทำไมเวลาตั้งเหลือเฟือลองนิดนึงก่อนก็ได้ที่ไหนอ่ะคนโง่เขากินงั้นเนี่ยคุณจะหลานก็ไปเรียนดิแล้วนี่ใครเป็นครูครูกิจภาพครับพี่เหรอครับไม่กลัวกลัวที่ไหนมาแล้วของมาเองเลยเนี่ยมันขึ้นเลยเนี่ยนี่ตัดหัวไหล่เนี่ยตั้งแต่ผมไม่สนใจสองคนนี้เข้าเรียนแล้วตั้งใจเรียนหมดแล้วตั้งใจเอามาเพื่อนนี่ครับส่วนสองคนนี้ก็เรื่องกินเหล้าในสุราจนจังหวะที่ครูประจำวันในกรุงใหม่เดินเข้ามาไล่เข้าเรียนไม่เข้าเรียนหรอลำตัวมีปัญหาดีกว่ามันเป็ดอยู่แล้วขึ้นวันหนึ่งเราเที่ยวอ่ะเข้าเรียนวิ่งตามอ่ะไปเข้าโรงเรียนไปเลยนั่งทับเลยเนี่ยนั่งเรียนไปจริงอะไรนั่งเรียนสองคนนี้ก็เข้าเรียนอย่างหลับตื่นจนวันที่ประกาศผลสอบวันสุดท้ายพี่เป็นไงเล่าดีครับเป็นไงเราเป็นไงบ้างเรื่องเรียนสบายดีเปล่าก็ดีครับพี่ก็เรื่องเรียนก็เหมือนเดิมล้วนๆอยู่กินเหล้าเมื่อกี้เพราะพี่ทำตัวอย่างนี้ก็ตามใจพี่แล้วกันครับพี่ตกใช่ไหมครับตกครับตกแน่นอนแล้วเราบอกไปที่ว่าเราได้คะแนนเท่าไหร่ได้กินอยู่มาจากของนี่ส่วนตั้งได้อันดับหนึ่งนะโอ้พี่ตั้งใจเรียนดีกว่าของพี่ด้วยคิดได้ต้องรอต้องเลื่อยเลยแก้เลยยืดได้ดีใจด้วยครับพี่ดีใจด้วยซึ่งในวันนี้น่าจะโอนได้ไปสอบทุนเรียนที่ต่างประเทศจนประสบความสำเร็จจนพึ่งกาแฟแม่เป็นทำงานเป็นจับการถึงในโรงงานงานไม่เหนื่อยนะก็ดีโอ้ยเราสบายแล้วนะเรียนต่อต่างประเทศสองคนนี้สี่คนนี้เปรียบเทียบกันได้ว่าความมีวินัยในการเรียนนะครับความไม่มี